นายช่วยกับนางเฉลียวสองสามีภรรยาคู่ทุกข์คู่ยากหรือจะเรียกว่าคู่เวรคู่กรรมก็ย่อมได้เพราะว่าสองคนนี้ทะเลาะกันแล้วก็ดีกันแทบจะทุกวันจนเป็นที่รู้กันว่าถ้าได้ยินเสียงโอดโอยคร่ำครวญดังออกมาจากกรงสีในสวนยางของเฒ่าแก่เหนียวหรือว่าโกเหนียวที่สร้างไว้ให้คนงานตัดยางพักอาศัยเสียงที่ได้ยินนั่นก็ต้องเป็นเสียงของนางเฉลียวแน่ๆที่โดนนายช่วยซ้อมเอาแต่พออีกวันทั้งคู่กลับหัวเรอดต่อกระซิกเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นจนเป็นที่ชาชินของชาวบ้านไปซะแล้วไอ้สองตัวนี่มันเป็นลูกประหลาดหรือเปล่าวะชอบตบตีกันอยู่เรื่อยเลยเสียงชาวบ้านแดงตลาดจันพอซุบซิบนินทากันให้ได้ยินทำนองนี้อยู่เรื่อยๆซึ่งสมัยก่อนนั้นคนยังไม่รู้จักคำว่าโรคจิตพวกเขาก็เลยพูดกันว่าโรคประหลาดถ้าว่ามันไม่ได้เป็นโรคประหลาดหรอกสันดานของไอ้ช่วยนั่นแหละพอเมาแล้วนะเห็นนางเฉลียวเป็นกระสอบทรายทุกทีขอให้ดูเถอะเวรกรรมน่าจะตามสนองมันสักวันหนึ่งไอ้นี่นะไม่เห็นลงศพไม่หลั่งน้ำตานายบุญสมเจ้าของร้านข้าวสารในตลาดพูดขึ้นบ้างอย่างเวทนานางเฉลียวซึ่งสรุปก็คือว่าในตำบลเล็กๆแห่งบ้านจันพอหากใครทำอะไรขึ้นมาแปลกๆสักอย่างก็เป็นอันว่าจะเป็นที่รู้กันทั้งตลาดทั้งตำบลกันเลยทีเดียวและถ้าจะให้เรื่องนั้นๆซาลงก็ต้องมีเรื่องใหม่มารองรับทดแทนเรื่องเก่านั่นเองมันถึงจะหยุดขี้ปากของพวกชาวบ้านได้กงสีหรือว่าที่พักสำหรับคนงานกรีดยางนั้นแต่ละหลังก็ตั้งอยู่ห่างๆกันสวนใครสวนมันบางสวนก็ไม่ใช่กงสีแต่เป็นบ้านถาวรที่เจ้าของสวนยางอยู่อาศัยเองที่เป็นกงสีก็คือเศรษฐีที่มีสวนยางมากๆมีหลายแปลงหลายหมู่บ้านเผลอๆอาจจะมีหลายจังหวัดก็ต้องทำบ้านให้คนงานอยู่แล้วก็ซอยบ้านให้มีหลายๆห้องเรียกว่ากงสีเฒ่าแก่บางคนมีสวนยางนับพันนับหมื่นไร่นอกจากจะทำกงสีแล้วยังต้องมีนายหัวหรือว่าผู้จัดการสวนยางไว้คอยดูแลและตรวจตราคนงานแต่ละแปลงป้องกันการโดนลูกน้องช่อโกงน้ำยางซึ่งลูกน้องแต่ละคนก็จะมีวิธีการที่จะยักยอกยางแผ่นหรือว่าน้ำยางกันหลายวิธีนายหัวจะต้องทันคนรู้ทันคนโกงและต้องพกปืนตลอดเวลาแต่บางคนก็ไม่พกแต่ว่าจะมีลูกสมุนคอยเดินตามอยู่ก็มีแต่ว่ายังมีนายหัวอีกประเภทหนึ่งที่ใจดีเข้ากับคนงานได้ทุกประเภทได้ทุกแปลงของยางนายหัวประเภทนี้ไปตรวจคนเดียวไม่ต้องพกปืนส่วนมากจะใช้จักรยานเป็นพาหนะอันซอกแซกเข้าไปในสวนยางอย่างเงียบกริบไม่ให้คนงานรู้ตัวอาจจะมีขนมไปฝากเด็กๆบ้างก็ยังดีเพราะพ่อแม่ของเด็กที่เป็นคนงานก็จะยิ่งเกรงใจแต่สุดท้ายไม่ว่านายหัวประเภทไหนลูกน้องก็ต้องยักยอกอยู่วันยังค่ำเพราะว่ารายได้ชักหน้าไม่ถึงหลังลูกน้องส่วนมากนั้นมีลูกกันหลายๆคนก็ต้องรับผิดชอบกันเยอะและมันก็โกงง่ายแค่แอบซ่อนยางบางส่วนไว้อย่าให้มันมากนักซ่อนไว้ในแต่ละวันสะสมเข้าไว้ก็แค่นั้นเองแต่มันจะยุ่งยากลำบากเวลานำเอาไปขายนั่นแหละต้องระวังให้ดีต้องขายต่างหมู่บ้านต่างตำบลต่างตลาดหรือว่าถ้ามีพวกมารับซื้อก็จะยิ่งดีแต่ว่าก็ต้องยอมรับเรื่องการโดนกดราคาแต่ก็ยังดีกว่าเอาไปขายเองเพราะสมัยก่อนนั้นไม่ค่อยมีใครมีรถส่วนตัวกันส่วนมากจะเดินหรือว่าใช้จักรยานกันมอเตอร์ไซค์หรือว่ารถเครื่องก็ต้องระดับเจ้าของสวนยางเองถ้ามีสักแปลงขนาด20 ไร่ก็ถือว่าฐานะพออยู่ได้เลยทีเดียวและเจ้าของร้านค้าในตลาดจันพอซึ่งเป็นคนจีนก็ล้วนมีสวนยางกันทุกคนบางคนพอตกเย็นก็กลับไปนอนบ้านในสวนยางบางคนขี้เกียจไปก็นอนมันในตลาดนายช่วยขี้เมากับนางเฉลียวก็เหมือนกับลูกจ้างคนอื่นๆที่ตัดยางให้กับเฒ่าแก่คือถ้ามีโอกาสมีจังหวะก็ต้องเม้มต้องยักยอกยางแผ่นไว้บ้างพอได้เป็นค่าเหล้าค่ากับ
เช่นว่าตัดยางได้80 แผ่นก็ลงบัญชีว่าได้75 แผ่นที่เหลือก็ฝังดินไว้น่าจะยักยอกเยอะนั่นทำไม่ได้เพราะว่าระดับนายหัวเขารู้ว่าถ้ายางเท่านี้มันควรจะได้น้ำยางเท่าไหร่ถ้าเอาเยอะมันก็จะผิดปกติทันทีนายช่วยก็ทำมาแบบนี้หลายปีแล้วแต่ว่าเงินก็ไม่เหลือสักทีเพราะว่าไปลงขวดเหล้าซะหมดลูกๆก็อดอยากเหมือนเดิมแต่วันหนึ่งก็เกิดเรื่องขึ้นจนได้เมื่อนายช่วยไปเมาอยู่ในตลาดแล้วก็ไปมีเรื่องกับพวกต่างถิ่นที่เพิ่งอพยพเข้ามาทำมาหากินที่จันทร์พอพวกนั้นชี้หน้าแล้วก็อาฆาตนายช่วยไว้แล้วก็พูดทำนองว่าในตลาดนั้นเขาไม่อยากจะทำไม่อยากจะมีเรื่องแต่ว่าจะตามไปเล่นถึงบ้านให้ระวังตัวไว้ให้ดีเรื่องของเรื่องก็คือว่านายช่วยนั้นไปด่าแม่ด่าบุพการีของเขานั่นเองซ้ำยังเดินไปเหยียบหัวแม่ตีนของเขาซะอีกก็เลยซวยไปอย่างที่ตัวเองก็นึกไม่ถึงว่าจะเจอดีถึงชีวิตแต่ว่าตอนนั้นยังเมาอยู่ฤทธิ์เมาทำให้เห็นช้างตัวเท่าหมูไม่เกรงกลัวอะไรทั้งสิ้นดีที่เจ้าของร้านค้าแถวนั้นได้เข้ามาห้ามทับซะก่อน3 วันผ่านไปแต่ค่ำนี้ช่วยกับเฉลียวก็ได้ลงตัดยางตามปกติแต่แล้วเมื่อช่วยได้ตัดยางมาถึงท้ายสวนชายชะกัน3 คนก็ได้พรวดพลาดออกมาจากเงามืดแต่ไม้ในมือของพวกนั้นก็ได้หัวเข้าใส่นายช่วยอย่างไม่ปราณีปราศัยช่วยล้มฟุบลงกับพื้นทันทีที่โคนต้นยางในขณะที่นางเฉลียวที่ตัดอยู่ใกล้ๆกันนั้นเห็นเหตุการณ์โดยตลอดเฉลียววิ่งหนีอย่างไม่คิดชีวิตพร้อมกับร้องโวยวายไปตลอดทางและพวกนั้นก็ไม่ได้ไล่ตามคงกะจะเล่นนายช่วยเพียงคนเดียวแต่แล้วช่วยก็ได้เสียชีวิตลงณที่ตรงนั้นอย่างแสนจะเจ็บปวดและทรมานสร้างความเสียใจให้กับนางเฉลียวที่ต้องอยู่อย่างโดดเดี่ยวเดียวดายต่อไปเฉลียวยังคงตัดยางต่อไปโดยไปเอาหลานชายวัย12 ขวบมาอยู่เป็นเพื่อนด้วยชื่อว่าไอ้ขวดเป็นเด็กขยันมีหน้าที่ช่วยเก็บน้ำยางเอาไปทำแผ่นและก็กำลังหัดกรีดยางโดยนางเฉลียวให้หัดตัดตอต้นยางที่ทรุดโทรมไปก่อนส่วนกลางคืนไอ้ขวดก็ต้องออกไปกับนางเฉลียวด้วยเพื่อเดินเป็นเพื่อนในป่ายางเพราะว่านางเฉลียวกลัวความมืดไม่กล้าตัดคนเดียวและสิ่งที่นางกลัวก็ได้เกิดขึ้นในค่ำคืนหนึ่งเมื่อตัดมาถึงท้ายสวนจุดที่นายช่วยโดนฆ่าตายเฉลียวกับขวดก็เห็นชายผู้หนึ่งกำลังก้มๆเงยๆอยู่ที่ต้นยางตอนแรกนึกว่าขโมยมาลักขี้ยางมารับน้ำยางเฉลียวก็เลยตวาดถามไปว่าใครแต่เมื่อร่างนั้นหันมาและท่ามกลางแสงตะเกียงแก๊สที่คาดอยู่ที่หน้าผากนั้นร่างนั้นก็คือนายช่วยที่กำลังเดินไปเดินมาและกรีดยางอยู่อย่างขมีขมันมีหนำซ้ำยังหันมายิ้มให้กับนางเฉลียวซะด้วยแค่นั้นเองทั้งเฉลียวกับขวดก็วิ่งกันป่าราบทิ้งมีดตัดยางไว้แถวนั้นแล้วก็ไปนอนกลุ่มโปงจับไข้อยู่2-3 วันเลยทีเดียวโจรโกเหนียวเจ้าของสวนตกไปที่มนต์พระมาสวดสวนปัดรังควานนั่นแหละเฉลียวถึงได้ดีขึ้นมาแต่ว่าก็ไม่กล้าตัดอีกแล้วก็ลาออกจากสวนยางของโกเหนียวอพยพย้ายไปอยู่ที่ห้วยยอดจังหวัดตรังในที่สุดได้มีลูกจ้างคนใหม่เข้ามาอยู่กันเป็นครอบครัวใหญ่2 ครอบครัวแล้วก็เจอดีกันแทบจะทุกคนลงตัดยางคืนแรกก็โดนรับน้องด้วยเสียงที่เดินตามหลังไปทุกๆแถวของสวนยางพอคืนที่2ก็ได้เห็นเหมือนที่นางเฉลียวเคยเห็นก็คือคนกำลังก้มๆเงยๆตัดยางอยู่ซึ่งก็คือผีนายช่วยนั่นเองก็เลยประกันวิ่งอย่างกระเจิดกระเจิงแต่ว่าโดนกันบ่อยๆจนพักหลังๆก็เริ่มจะชินกันแล้ว2 ครอบครัวนี้ก็คือนายรงกับนายชัยนอกจากจะเริ่มชินกับผีนายช่วยแล้วยังขอหวยซะอีกและแค่งวดแรก
พวกเขาก็ถูกหวยใต้ดินกันเต็มๆทุกคนคนละ50 บาทได้ไปคนละ3-4 หมื่นซึ่งเป็นเงินที่มากโขเลยทีเดียวเมื่อ40-50 ปีที่แล้วเพราะว่าราคารถยนต์นั้นสมัยนั้นคันละ5-6 หมื่นแค่นั้นเองอย่างรู้ๆก็7-8 หมื่นหรืออย่างสูงก็100,000 เดียวและพองวดที่2ที่3ก็ถูกกันอีกและข่าวนี้ก็ได้กระจายกันไปทั่วตลาดจันทร์ทีนี้พอใกล้วันหวยออกในสวนยางของโกเหนียวก็มีพักต้องทำอะไรกันมีแต่คนเข้าๆออกๆมาขอเบอร์ขอหวยกับผีนายช่วยนัดตรงบริเวณต่อต้นหลุมพอจุดที่นายช่วยชอบมายืนเป็นประจำนั่นแหละตอนนี้ที่ต่อหลุมพอนั่นเต็มไปด้วยดอกไม้ธูปเทียนไข่ต้มผ้าสีและที่ขาดไม่ได้เลยก็คือเหล้าขาวของโปรดของผีนายช่วยจนไปมาผีขี้เมาตาช่วยก็กลายเป็นเจ้าพ่อช่วยไปโดยปริยายวันเวลาได้ผ่านไป40-50 ปีแล้วตอนนี้ถ้าใครได้ผ่านไปแถวตลาดจันทร์และถ้าหากใครได้พบได้เจอกับคนเก่าคนแก่ที่นั่นหากสอบถามในเรื่องนี้พวกเขาจะรู้ดีกันทุกคนและศาลของเจ้าพ่อช่วยก็ยังอยู่ที่เดิมแต่ว่าสถานที่ได้เปลี่ยนจากสวนยางเป็นสวนปาล์มไปหมดแล้วและศาลก็ชำรุดทรุดโทรมลงไปมากนานๆถึงจะมีคนเอาไข่ต้มมาไหว้สักฟองเพราะว่าให้หวยก็ไม่ถูกแล้วบางทีผีตาช่วยอาจจะไปเกิดใหม่ตั้งนานแล้วแต่ว่าคนไม่รู้ก็เลยโกรธเวลาขอหวยแล้วไม่ถูกเลขเพราะคนให้หวยนั้นอาจจะไปเกิดตั้งนานนมส่วนกรุงศรีนั่นก็ยังอยู่เหมือนเดิมทรุดโทรมลงไปตามกาลเวลาและลูกชายของโกเหนียวเจ้าของก็ไม่ได้รื้อทิ้งเขาบอกว่าเอาไว้ดูเป็นอนุสรณ์แห่งยุครุ่งเรืองในการทำสวนยางในอดีตส่วนนางเฉลียวและหลานชายก็คือไอ้ขวดพวกเพื่อนบ้านได้บอกว่ายังอยู่ดีที่ห้วยยอดนางเฉลียวนั้นอายุ90 กว่าปีแล้วไอ้ขวดก็50 ปีเข้าไปแล้วมีข่าวว่านางเฉลียวจะกลับมาเยี่ยมเยียนเพื่อนฝูงคนรู้จักเก่าๆที่จันทร์เพื่อเป็นการรำลึกถึงอดีตแห่งความทรงจำของกรุงศรีร้างแห่งนี้ที่นางเคยอยู่เคยกินเคยสุขและก็เผชิญกับความทุกข์ทั้งหลายแหล่นั่นเองจบบอดี้